กว่าจะเชิญจ้าสวัสดีค่ะจินนี่จินน่าค่ะโอ้ยสงสัยอากาศจะเช้าไปนะคะสงสัยอากาศจะเช้าไปเช้าไหมบ่ายครึ่งแล้วลูกนะครับเจน่าวันนี้ขายสวยขายตลกวันนี้หนูมาสวยเลยแม่อยู่แล้วไม่ต้องขายเขาสวยอยู่แล้วชอบที่เจ้าตัวเขาไม่ได้ตอบแต่ว่าพี่คนอื่นตอบแทนเลิศไหมเลิศไหมคุณนี่เลิศแบบนี้หนูต้องตอบให้เขาอยู่ต้องตอบให้เขาอยู่แล้วตอบเองไม่ได้ตอบเองไม่ได้ตอบเองไม่ได้แล้วแม่ถามว่าสบายดีไหมคะสบายดีลูกเอาเชิญนั่งเลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับทั้งสองคนนะครับงานของเราชื่อว่า Love Galaxy Story of Love Universe วันนี้ครับเราจะมีหัวข้อสำหรับสองคนลงตัววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันแบบความรักในรูปแบบของการเรียนรู้ปรับตัวและการค้นพบความลงตัวระหว่างกันและกันนั่นเองนะครับวันนี้มั่นใจเหลือเกินว่าจะเกิดโมเมนต์มากมายเกิดขึ้นเนาะสวยโอเคเราจะขายฟิลซาบซึ้งได้ค่ะเนี่ยจะตลกเพราะว่าอ้าวโอเคหนูยังไม่ได้พูดเลยแล้วยังไม่ได้เลยเหรอว่าคุณแม่หน้าเขาสวยไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะพ่ออ๋องเคยไปเป็นพิธีกรให้น้องไงแล้วพอเห็นหน้าน้องปุ๊บเนี่ยเราจะแฟชแบ็กไปถึงเหตุการณ์วันนั้นแล้วมันจะมีแต่ความสุขเกิดขึ้นไงจริงๆเขาจะฟิลบ้านะครับเอาล่ะวันนี้สุขเหมือนกันสนุกเหมือนกันนะแต่ว่ามีสวยเข้ามาด้วยได้ไหมแม่ยินดีอยู่แล้วสวยไหมนี่ทำไมสวยมากสวยที่สุด beautiful ไหม beautiful นะครับเอาล่ะคำถามแรกอยากให้ย้อนกลับไปหน่อยดีกว่าโมเมนต์วันแรกที่ได้เจอกันเร็วอะไรอุ้ยเธอเล่าหลายรอบแล้วมีอีกหลายคำถามเธอโซโล่เลยอันแรกโอ้ยก็ทีนี้ย้อนกลับไปวันแรกกี่ปีแล้วปีกว่าแล้วค่ะปีกว่าแล้วนะวันนั้นก็คือวันอะไรลูกวันนั้นเป็นวันออดิชั่นค่ะวันแรกค่ะใช่ก็หนูก็นั่งอยู่ในแถวแล้วเขานั่งอยู่ข้างหลังหนูแต่ตอนแรกหนูไม่เห็นเขาค่ะหนูแบบกำลังกลัวกับโฟกัสกับบทกับอะไรอยู่ไม่เห็นใครเลยค่ะเขาสะกิดหนูแบบว่าอ่ะเธอสะกิดแล้วเราแบบสะกิดนั่งอยู่ตื่นเต้นสะกิดหนูก็แบบไม่ใครสะกิดเราสะกิดแรงมากสะกิดแรงจริงพี่สะกิดแรงเลยหันไปแล้วเขาก็ถามหนูว่าอะไรอย่างนี้เลยก็ทำอยู่ด้วยหรอแล้วถามว่าชื่ออะไรคือหนูไม่รู้จักใครเลยพี่เราบอกว่าคือพอมันไม่รู้จักใครคือลำพังตัวเราก็เครียดอยู่แล้วว่ามันคือการคือแคสงานมันจะมี2รูปแบบใช่มันจะมีแคสกับกล้องที่มีหมายถึงว่ามีแค่เราที่จะเป็น1คนในนั้นแล้วเป็นคิวไปแต่เนี้ยมันคือการที่แคสอย่างรวมอย่างทุกคนคือแบบทุกคนคือแบบทุกคนคือผู้มาแคสเข้ามาแคสก็คือว่าไม่ได้เข้าไปห้องแยกแต่ทุกคนจะเห็นว่าเราแคสอะไรบ้างใช่ค่ะเหมือนจะแคสแต่มีคนดูเป็นคนที่มาร่วมแคสด้วยอีกใช่มันสำหรับตัวเจถ้าจะถามเหตุผลที่เข้าไปแบบสกิดถามเพราะเจรู้สึกว่าจะไม่มีใครเลยคือมันเปล่าเปลี่ยวโอ้เราต้องคุยกับใครสักคนนึงแล้วเราก็คิดว่าหรือเราคือคนที่แบบประหม่าอยู่คนเดียวหรือเปล่าแล้วก็ถึงเขาดูแบบเชิงดีค่ะอยากหาพวกแหละหาพวกแหละจะได้อุ่นใจใช่ไหมใช่แต่เราอยู่ตรงนั้นเยอะแยะแล้วก็เป็นว่าเป็นเขาล่ะก็จะสวยนะโอ้อาจจะแบบหนูใส่สูตรดูแบบอึ้งๆแปลกๆแต่แบบนี่แหละทาร์เก็ตแล้วไงแล้วตอนเขาทักเรางงไหมคนก็เยอะทำไมมาทักฉันเนี่ยคนเยอะแต่ไม่มีใครคุยกันเลยในตอนนั้นทุกคนไม่คุยกันเลยมีเขาคุยอยู่คนเดียวเขาก็แบบเธอชื่ออะไรหนูก็แบบเราชื่อนี่เขาก็แบบเฮ้ยชื่อเหมือนกันเลยอะไรอย่างนี้หนูก็แบบเขาก็บอกชื่อเขามากับหนูแต่หนูฟังไม่ถนัดแบบชื่ออะไรนะอะไรเจนอะไรนะหน้าอย่าใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็ถามจีปาถามเขาไปเรื่อยแบบว่าตื่นเต้นไหมอะไรมองไปเลยคือต้องหมายถึงว่าเจนคือคนเจนรู้ว่าตัวเองอาจจะเครียดเราก็ไม่ได้คุยกับใครเหมือนไม่ได้รู้จักใครอย่างอ่านเนาะมันอึดอัดไงแม่อย่างที่เล่าเขาบอกไม่มีใครคุยกันเลยเจนรู้สึกว่าไม่ได้เราอยู่แบบนี้ไม่ได้เราก็เลยเหมือนต้องทำให้บรรยากาศแบบตัวเองรู้สึกแบบดีขึ้นให้รู้สึกปลอดภัยอย่างน้อยเรามีอย่างน้อยคนข้างๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันวะใช่แต่
แต่ความบังเอิญที่เข้าไปให้เลยนะ ไปเลยไปเลย แต่เราอยากถามทำไมเธอไม่คุยกับคนข้างหลังเธอด้วยล่ะ ใช่ อะไรนะคะ ทำไมเธอไม่คุยกับคนข้างหลังเธอมาคุยกับฉันทำไม ใช่ ไม่หนูว่าหันหลังอาจจะลำบากถ้าอย่างนี้น่าจะทำง่ายกว่า ไม่คือเอาจริงตอนนั้นหนูไม่ได้มีความคิดหนูไม่ได้คิดถึง ไม่เอางี้แล้วก็เขาปุ๊บหันมาหาเราตึงอย่างเงี้ยเจแล้วเรารู้สึกความรู้สึกแรกมันรู้สึกไง first impression มันรู้สึกไง สวย สวยเลย สวยเลย น่ารัก แล้ววันนั้นเขาคลีนมากเขาดูเหมือนแบบ ประหนึ่งภาพอ่ะ ประหนึ่งภาพวาดจากปลายผู้กันของจิตรกร yes เอา แต่มันอยู่บนหน้าคนนะพี่เห็นบอกว่า เอ้ยแล้วเราอะตอนเขาทักเราหันไปปึ๊บเห็นหน้าคนนี้ปั๊บชีลูกครึ่งนี่ เราสวยป่ะเราสวย ค ป่ะ วามรู้สึกแรกเรารู้สึกไง คือความรู้สึกอะคือรู้สึกว่าแบบน่ารักคือรู้สึกว่าไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครเลยในนั้น ทำไมอ่ะในเมื่อไม่เคยคุยกับคนอื่นเลยทำไมเธอรู้ว่ามันไม่เหมือนใคร ก็เพราะว่าเราก็นั่งมองคนอื่นไปเรื่อยว่าสวยไม่แต่ว่าเขาไม่เหมือนใครจริงๆเพราะว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างของเขาที่มันรู้สึกน่าดึงดูดกว่ารู้สึกว่าแบบพอเขามาทักเราอะรู้สึกอยากคุยด้วย อยากคุยด้วย ใช่เขาดูเป็นแบบเด็กไม่มีอะไรเลย แบบไม่มีพิษไม่มีภัยดูน่ารัก ไอ้ต่างคนต่างชมแต่ว่าน่ารักจริง น่ารักจริงๆทุกคนก็ชอบเด็กคนออดิชั่นบอกว่าจีน่าสวยมากนะ ได้มาไหนใครได้ดูคลิปวันออดิชั่นบ้างดูกันไหนสวยจริงอย่างที่เขาพูดกันเปล่าสวยเนาะสวยที่สุดนี่ทางข้างหน้าบอกสวยที่สุดเลย แบบนี้นะ ไม่ ครั สวย บ เหมือนเดิมเนาะ สวยกว่าเดิม ใช่แล้วพี่อะตอนแรกที่เจอกันอะคำที่เข้ามาในหัวคือน่ารักก่อน ถ้าให้พูดตรงๆ แต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะเขาสวยขึ้นค่ะเขาสวยขึ้นทุกวันเลยตอนนี้ก็สวยมาก แล้วตอนไหนล่ะที่มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มสนิทกันแล้วล่ะเริ่มเปิดใจกันมากขึ้นเริ่มแบบเนี่ยเขาเรียกว่าเราสนิทกันเราแบบสนิทกันแล้ว ตอนนี้เราเจอปัญหาด้วยกันเลยมั้งคะ ปัญหาอะไรดู หมายถึงว่าพอเราถ่ายเราก็เจอว่าแบบ มันเหมือนกับว่ามันทำงานเฮ้ยอันนี้เหมือนเราเกิดคำถามในใจว่า อันเนี้ยคือเขามองว่าเราเป็นปัญหาหมายถึงว่าเจจะมีปัญหาเรื่องการจำบทแล้วเขาจะจำแม่นมากแล้วเจเหมือนรู้สึกว่า เราเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าอย่างนี้หรอ ฟิลนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบติดลบแต่ก็เลยรู้สึกว่าก็ลองเปิดใจคนนี้ลองแล้วก็ลองโทรไปถามแล้วก็ถามว่าแบบ ไปถึงหนูโทรไป ห ถาม นูโทรไปแล้วบอกว่าเคยโกรธจะแบบเคยโกรธเจ๊บ้างไหมอะไรเงี้ยที่คือเจ๊เข้าใจว่าคนเรามันจำอ่ะแล้วที่รู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่าต้องโทรไปถามอ่ะคือเขาอ่ะจากที่เขาจำแบบของเขาได้ดีอ่ะแล้วพอเราลืมอ่ะมันเลยเหมือนแบบพาเขากระตกไปด้วยเขาก็เลยลืมไปด้วยเลยแล้วมันก็เลยแบบว่านี่แบบเหมือนเราไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไงบางคนให้อภัยได้ บางคนคิดเยอะ บางคนไม่ได้แบบบางคนมองว่ามันเป็นปัญหาใช่แต่ว่าพอคำตอบที่ได้จากเขากลับทำให้เรามองว่าเขาก็บอกจะว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเธอก็แสดงมาครั้งแรกเนี่ยเราก็ครั้งแรกเหมือนกันซึ่งนั่นแหละมันก็เลยเหมือนพอได้คุยกันพอได้เจอปัญหาด้วยกันมาบ่อยๆแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราก็เหมือนได้ดีท้องเราได้รู้จักเขามากขึ้นเราได้เปิดใจเนาะเราได้รู้มุมมองความคิดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าคือเจสบายใจที่จะอยู่กับทุกคนอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าเจจะให้ใจคนนั้นไหมแล้วคนนี้ให้ใจหรือเปล่า ให้ใจสิ เฮ้ย เอ้าทำไมล่ะแล้วตอนเขาโทรมาเนี่ยเราตกใจนะโอ๊ยทำไมแบบกล้าเปิดใจขนาดนี้จ้างอะไรเงี้ยคือส่วนตัวหนูไม่ได้ตกใจขนาดนั้น แต่ว่าหนูจะเป็นคนที่ถ้าเกิดในชีวิตจริง ๆ เลย จะเจอเพื่อนหรือว่าจะเจออะไรอะค่ะการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆคือหนูไม่กล้าคุยด้วยหนูแค่รู้สึกว่าแบบเขาจะคิดว่าเราแปลกหรือเปล่านะหรืออะไรยังไงคือหนูเป็นคนที่แบบชอบอยู่กับตัวเองแล้วก็ชอบอยู่กับเพื่อนสนิทกลุ่มเดิมๆซ้ำๆจะคุยกับคนไม่เก่งเรียกว่าคุยกับคนไม่เป็นดีกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยยังไงไม่รู้ว่าจะเริ่มถามยังไงหนูก็เลยดีใจมากๆที่เขาโทรมาเพราะว่าเราได้คุยกันแล้วเพราะว่าหนูเปิดก่อนไม่เก่งค่ะแต่พอเขาโทรมาเนี่ยเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยโอเคไหมโกรธไหมตอนนั้นหนูก็แบบเฮ้ยหนูโกรธอะไรงงไม่ได้โกรธเราก็แบบ
มีการเล่นแข่งในช่วงแรกๆซึ่งมันก็เจ้ากันเลย ก็ทุกคนก็ต่างมีปัญหาส่วนตัวนั่นแหละ ใช่ เพราะว่าก็มีเป็นครั้งแรกเหมือนกันถูก ใช่ มา ค่ะแต่ โอ รู้ เค สึกว่าเราสนิทกับเขาได้มากขึ้นตรงที่ว่าหนูรู้สึกดีใจที่เวลาเขามีอะไรเขาเลือกที่จะโทรหาเราเขาเลือกที่จะบอกเราหรือว่าถามเราหนูรู้สึกว่า อันนั้นเป็นจุดที่หนูแฮปปี้มากๆในความสัมพันธ์ซึ่งจริงๆจนถึงทุกวันนี้นะเขาก็ยังทำอยู่ค่ะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทักหาเราซึ่งหนูรู้สึกว่าหนู appreciate ตรงนั้นมากๆ เรื่องใหม่ๆคือปัญหาใหม่ ไม่แต่พี่อ๋องว่าดีนะทุกคนรู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบบางทีอ่ะปัญหามันจะเกิดขึ้นถ้าเราคุยกันน้อยหรือเราไม่คุยกันเลยอ่ะแต่วันหนึ่งที่เราตั้งใจแล้วว่าเฮ้ยกับคนเนี้ย เราจะเปิดใจนะมีอะไรเราจะคุยกันจะเล็กจะใหญ่เราจะเปิดใจคุยกันนะพี่อ๋องว่าปัญหามันจะไม่เกิดขึ้นเลยและที่สำคัญจะทำให้เราแบบผูกพันกันมากขึ้นด้วยอ่ะจริงไหม เนาะทีนี้พอเราทำงานด้วยกันไปทำงานด้วยกันไป มีเรื่องอะไรของอีกฝั่งหนึ่งไหมที่รู้สึกแบบหุ้ยเซอร์ไพรส์จังเลยอ่ะเขาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้เรามากเลยนะกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยมีไหมเจมีไหมลูกใช่ เรื่องไหนของจินนี่ที่เรารู้สึกว่าว้าวเซอร์ไพรส์จังเลยจินนี่ขำแล้วนะจินนี่ขำนำแล้วนะ จินนี่เป็นคนขี้งกคนที่จะคิดมากอะ เป็นคนขี้งกกว่าที่ฉันคิด คน มา ที่จะ ก คิดมาก ทำไมขี้งกยังไง ไม่รู้สิคะกลับกลายเป็นว่าพอไปมาเจรู้สึกว่าเจมาประหยัดเพราะว่าเขา หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่เจมองเขาด้วยแบบเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเธอดูแต่งตัวดีเธอดูแบบเธอก็ดูมีฐานอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆอ่ะ ทำไมแล้วมันมีพฤติกรรมอะไรที่มันรู้สึกว่าอ้าวไม่ตรงกับที่แต่งตัวมาเลยนะอย่างเงี้ยก็ตอนที่เราไปต่างประเทศด้วยกันน่ะแล้วเขาก็แบบไม่ซื้ออะไรเลยแม้แต่แบบของเล็กๆอะไรเงี้ยอย่างเจไปอ่ะเจก็จะรู้สึกว่าอะไรลดราคาเราก็ต้องซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่แล้วเขาก็ยืนมองเราเฉยๆเหมือนเราแบบมึงซื้ออะไรอยู่วะไม่บอกว่าไม่แต่คือพอเราชวนเขาอ่ะเขาก็บอกว่าเรายังไม่ต้องใช้แล้วมันก็เหมือนของในมือเราอ่ะเราก็ต้องใช้ไหม เพราะนะนี่คือคำตอบหรือคำด่าเลยอย่างเงี้ยเหรอฟิลนั้นเหรอ แล้วคือหมายถึงว่าว่ะมันก็เลยทำให้เราสดคิดได้ว่าเอาจริงของที่เรากำลังจะซื้ออ่ะเราก็ไม่ต้องใช้มันนะโดยที่แบบเรายังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะได้ใช้ไหมแต่เราซื้อเพียงเพราะว่าเราไปต่างประเทศแล้วเราเจอลายใหม่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันอ่ะปัจจุบันมันมีการชิปปิ้งมีอะไรต่างๆนานาซึ่ง ซื้อออนไลน์ก็ได้ ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เจรู้สึกว่าถึงว่าเลยดูมีฐานไงเพราะเขาใช้เงินเป็น แบบ จริ นี้ ง ไง ก็เลยนี่แหละ เหมือนว่าภาพที่เราเห็นกับสิ่งที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ใช้ชีวิตด้วยกันเราได้เจอกันว่าเจนี่ก็เป็นคนแบบประหยัดไม่ได้ใช้คำว่างกเพราะว่า เธอใช้ไปแล้วขอโทษกลับคำก่อน แต่ว่าหมายถึงว่างกคือขี้เหนียวกับคนอื่นถูกต้องแน่แต่ว่า คำว่าขี้งกบางทีมันดูเป็นในกระถิ่น ไม่ใจดีไม่ใช่ แต่ว่าจิ๊นี่เป็นคนขี้เหนียวกับตัวเองไม่ใช่เหรอแล้วพูดอะไรอ่ะประหยัดไม่แต่ว่าที่เหนียวตัวเองถูกแล้วคือใช้เงินเป็นแหละ ใช่อาจจะมีความคิดเยอะมากถ้าเกิดจะเป็นเรื่องของตัวเองถูกไหมลูกแต่ว่าที่ทางกลับกันพอไปกินแบบไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยเขาก็ เป็นพี่กับเพื่อนก็รู้แล้วทีนี้ใช้ตังค์กับอะไรชวนด้วยสิฝรั่งได้เลย ชวนด้วยนะเธอ ได้เลย เพื่อเราจะได้ไปพาร์ตี้กันบ้างได้เลยค่ะแล้วเรื่องของเจน่าอะไรที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยคืออะไรของน้องเจเหรอคะก็อาจจะเป็นความชิลของเขาค่ะตรงที่ว่าเหมือนเขาชิลขนาดที่ว่าเขาสามารถแชร์ทุกอย่างได้กับเราแบบเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคือหนูบินไปหาเขาที่ภูเก็ตแล้วทีเนี้ยเราไม่ได้แพลนว่าเราบินไปทำอะไรบินไปเที่ยวกันไปเที่ยวตอนแรกแพลนว่าจะไปลงเรือยอชต์แต่ว่าพายุเข้าเราก็เลยไม่ได้ลงเรือยอชต์เจก็ไลน์มาบอกว่ากัปตันบอกว่าออกเรือไม่ได้แล้วนะเตรียมเสื้อผ้ามาเที่ยวในเมืองเลยหนูก็แต่งจัดเต็มเลยไปเมืองเช้าเย็นแบบ
แต่ว่าพอไปถึงอ่ะเฮ้ยฟ้ามันเปิด ก็เลยเปลี่ยนใจไปทะเลค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อชุด แต่น้องเจก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้อง มันเปลือง มันเปลืองก็แบบ ใช้ของเราก็ได้ เพราะว่าให้หนูใช้ของเขาหมดเลยค่ะ แบบข้าวของส่วนตัวอะไรใดแล้วก็แบบซักให้เราด้วยใช่ คือเหมือนหนูต้องรีบกลับไปสนามบิน หนูก็เลยแบบไปทะเลปีนเขากันมาเหงื่อโซกเลยบอกว่าเดี๋ยวหนูเอากลับไปซักให้น้องบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องจัดการเองหนูก็อุ้ยไม่ได้หนูก็เลยแบบซักสิ่งที่ควรจะซักในขณะนั้นที่หนูทำได้แล้วคืนให้น้องแบบตากให้แต่ความจริงเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเลยเขาชิลมากเขาสามารถแบบเขาดูแลเราได้ดีมากเหมือนกันค่ะ ดูแลกันซึ่งกันและกันแบบนี้น่ารักจริงๆที่บอกว่ามันเป็นการดูแลกันมากกว่าเนาะจริงไหมจริงไหมเจ มันคือการที่คือเจเป็นคนไม่ได้ห่วงของกันแน่หมายถึงว่าเจรู้สึกว่าอะไรให้ได้ก็ให้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องมานั่งห่วงอะอะไรที่มันซื้อใหม่ได้หรือว่าในถ้าเกิดมันยังหาใหม่ได้อยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องห่วงเพราะว่า ไม่รู้ว่าห่วงทำไมอะก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนห่วงอะแบบนี้ว่าเข้าดีเลิศไหมเก่งไหมชอบมากประเด็นคือเลยว่าพอน้องพูดปุ๊บฉันก็ฉันจำเป็นอยู่ไหมนะเด็กนี่จำเป็นต้องให้ฉันชมฉันอะไรเลยอ่ะปกติที่ฉันได้ชื่อเป็นบาริสต้านะเพราะชมเข้มมากแต่กับพูดนี้คือโลล่ะเดี๋ยวนักชมเข้าของนางเองแต่ถ้าเราไม่แฮปปี้หนูขอแก้เฟกนิวส์อย่างหนึ่ง ทำไมคะทุกคนชอบแบบคิดว่าหนูมีขาอะไรเยอะแยะไม่ทุกคนไม่นะคะหมายถึงว่าที่หนูขี้โมกอะเพราะว่าหนูใช้เงินตัวเองแบบหามาตั้งแต่เด็กๆมันคือของที่หนูแบบใช้เงินตัวเองซื้อมาก็เลยไม่กล้าใช้บางทีเราก็ต้องคิดเยอะหน่อยเห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะไม่เอาเฟกนิวส์อะไรนะคะบิลเลียนแนร์อะไรไม่นะคะเฟกนิวส์นะคะแต่ว่าบ้างที่เหมือนกันมากๆขอ3 ข้อลามกก็บอกไปทำไมอ่ะลามกหรอเป็นคนลามกเหมือนกันหรอสอนทุกอย่างที่นี่อย่ามาหัวเราะเหมือนกันหนึ่งว่าเจน่าพูดไปเรื่อยไม่ยอมรับด้วยค่ะผมยอมรับผมก็ผมก็ยังได้อยู่จะบอกว่าลามกพี่ก็ลามกคงไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับว่าลามกคือยังไงเราจะไม่ขยายความเรื่องนี้โอเคไหมโอเคมาเพราะถ้าเกิดขยายความเดี๋ยวเราจะไม่จบวันนี้กันนะครับโอเคข้อต่อไปจ้ะข้อแรกลามกเปิดมาเอาสัมพิธีกรไปที่เลยไม่ขยายก่อนก็พอยไม่ต้องขยายเรื่องไปในบ้านเราที่เราแบ่งของส่วนตัวให้เราลามกเหมือนกันตอบลามกเป็นคือแต่เป็นลามกน่ารักนะแบบทะลึ่งน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยลามกอยู่ด้วยกันบางทีก็ไม่น่ารักแม่ก็ไม่ต้องขยายความไงเข้าใจยังต่อข้อ2ที่เหมือนกันมากข้อ2ที่เหมือนกันเหรอคะดีนะแต่มันคิดดีเรียกว่ามองตาเรารู้ใจแล้วไม่เหมือนกันมันก็เหมือนกันเหมือนกันจริงๆเอาข้อหนึ่งเหมือนกันรู้ใจกันก็ถือว่าเป็นเรื่องเหมือนกันนะไม่ได้แม่มันยัง exclusive ไม่พอเวลาไปเที่ยวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเที่ยวแบบ vacation หรือว่าเที่ยวแบบไหนจะมีพฤติกรรมเหมือนกันเลยค่ะเช่นก็อย่างเช่นแบบเดินไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยเธอดูละครแข่งมากเป็นไปหรือเปล่าเป็นแพ็คคู่เดินไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยใช่ค่ะไปเรื่อยเหมือนกันไปเรื่อยเหมือนไปเรื่อยเหมือนกันไม่มีใครห้ามใครก็คือถ้าเกิดไม่ดูเวลาก็คือตี 1 ตี 2กลับบ้านใช่ค่ะก็ไปภูเก็ตอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็ไปลงทะเลหนูเกือบตกไฟจริงๆนะเพราะว่าไปเรื่อยเกือบตกเพราะความไปเรื่อยเหมือนกันเขาไปเรื่อยหรอทุกคนไปเรื่อยไหมไปเรื่อยนิดนึงเนาะนิดนึงอีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งที่เหมือนกันลามกทะลึ่งเหมือนกันเห็นไหมพอมันย้อนแล้วมันก็ฉันก็พูดได้ไม่เต็มปากไปเรื่อยเหมือนกันอีกอันหนึ่งหนูคิดออกแล้วเพราะว่าอันนี้แบบหนูพูดเองไม่ได้หนูหมายถึงบอกว่าเรา2 คนทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆเหมือนกันแต่ว่าอาจจะทุ่มเทกันคนละแบบแต่ว่าหนูพูดเลยว่าน้องทุ่มเทมากเหมือนกันใช่
แต่ว่าอันนี้หนูก็พูดใน ไม่ได้ไม่ใช่ไงไม่ใช่ เขาทุ่มเทไหมล่ะ เจ ทุ่มแน่ทุ่ม อ ใช่ค่ะหนูตั้งใจทำงานมากค่ะ แต่ว่าหนูกำลังคิดอยู่ข้อแบบ exclusive ที่นี่เท่านั้นที่นี่เท่านั้นใช่ ที่นี่เท่านั้น กำลังคิดอยู่ ไม่เพราะเรื่องการทำงานเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วด้วยตาเนาะทุกคนบอกว่าน้องๆทั้งสองคนเขาทุ่มเทมากๆเพราะว่าบทพิสูจน์ของการทุ่มเทมันคือผลงานที่เราออกมาได้ดูกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าน้องๆทุ่มเทมาก มีอะไรอีกสักข้อหนึ่ง ก็ไม่หัวหนูไม่มีอะไรเรื่องดีเลยเนี่ย งั้นพี่ออกเปลี่ยนคำถามแล้ว แต่เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน เหมือนกัน อาจจะแสดงออกต่างกันแต่ว่า ท้าดูแล้วขยิบแล้ว พูดว่าอะไรอาจจะแสดงออก คือเพื่ออะไร ต่างกันแต่ว่าคือเรานิสัยเหมือนกันเราเลยอยู่ด้วยกันได้นานเพราะว่าคือเหมือนคู่เราอะค่ะอาจจะไม่ใช่คู่ที่แบบเราสวีทกันมากตั้งแต่แรกแต่ว่าหนูรู้สึกว่าการที่เรานิสัยคล้ายๆกัน อาจจะแสดงออกไม่เหมือนกันนะเราอยู่กันนาน เจว่าไง นั่นมากแล้ว ว่าไง ในวันที่เราปาร์ตี้อ่ะ เออ เราใส่สุดเหมือนกัน วู้เลยเหรอ หมายถึงว่าถึงไหนถึงกัน ปาร์ตี้ถึงไหนถึงกัน ค่ะ ก็เป็นที่นะ ไม่มีใครออมมือ แต่พี่ชอบเพราะอะไร เพราะถ้าเวิร์กฮาร์ดแล้วอะเพลงมันต้องฮาร์ดเลย ใช่ค่ะ มันต้องเต็มที่เหมือนกัน ถ้าเกิดเราพูดแล้วว่า เราจะคุยกันก่อน วันนี้แค่ไหน เออ ถ้าเกิดวันนี้ไม่สุดจะไม่กิน อ้าว ถ้าเกิดมาออมจะไม่กิน อย่ามาออกชอง ไม่ได้ค่ะเพราะว่าข้าววิตามินล้างค่อนข้างแพง อ้าวเรากินเราต้องเอาให้แฮปปี้ค่ะ แฮปปี้ แล้วถ้าเกิด ทีนี้เราแฮปปี้ไหมทุกครั้งที่ไปเที่ยวด้วยกันแฮปปี้ไหม แฮปปี้ค่ะ เพราะว่า เท่ไปหมด ไม่เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหน จ้ะ แล้วพอเราไปกับเขาอะเรารู้สึกสบายใจ เพราะว่า เออ เฮ้ยสนุกมัน เออ มันไปสุดเหมือนกัน มันสุด เลย นะ ใช่ไม่อยู่กันแค่สองคนนะเดินเป็นคู่ยุ่งไปเรื่อย ไปสุดแฮปปี้มากคู่นี้นะครับ แล้วข้อแตกต่างอะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แตกต่าง แบบแตกต่างกันสุดขั้ว ก็แน่นอนว่าเขาคุยกับคนเก่งหนูคุยกับคนไม่เก่ง คนหนึ่ง extrovert อีกคนหนึ่งอาจจะดู introvert นิดนึง ค่ะ จริงเหรอเจเป็นคนคุยกับคนเก่งเหรอลูก นี่ใช้ค่ะแม่ ไม่จริงโอ้โหนี่ ไม่เชื่อ ข้อที่สองนะจะว่า อะไรอีก ต่อได้เลยไหม ต่อเลย ต่อเลย อาหารเรากินไม่เหมือนกัน ใช่ กินอาหารไม่เหมือนกัน เจชอบแบบไหน หนูอะไรหนูไม่กินได้ แบบหมายถึงว่า แซ่บก็ได้ ไม่ใช่หมายถึงในสถานที่ที่คนอื่นเขาคงไม่กินอะแต่ว่าเจ๊ไป เช่น แบบร้านโลโก้แบบมากเลยเนี่ย ไม่พี่ก็ไปนะร้านโลโก้มาก ไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่ามันไม่ใช่อาหารโอ้ย ๆ อาหาร มันไม่ใช่อาหารสไตล์แบบ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่า โอ้ยฉันกินไม่ได้ แต่เขาไม่ได้กินอาหารแบบนี้เข้าใจไหมอารมณ์เหมือนคนกินเผ็ดกับคนกินไม่เผ็ดอ่ะแกเฟีล หมายถึงว่าแบบ คือถ้าในสถานการณ์นั้นน่ะ คือกินก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็จะไม่กิน เพราะว่าไม่ได้ชอบ ใช่ค่ะไม่ได้แบบว่าอุ้ยอันนี้ต้องกิน เข้าใจ จะใครมากินอันนี้ก็ใช่แต่ว่าก็กินได้ ใช่ เรื่องกินไม่เหมือนกันอีกสักข้อหนึ่งทำงานทำงานเหมือนกันไหม หนูขอกลับไปข้อเหมือนกันได้ไหมคะ ได้ ออกแล้ว อะไรที่เหมือนกัน เรานอนเวลาเดียวกันค่ะตื่นเวลาเดียวกัน เออ ก็คือเวลาที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาค่ะ โอเคกลับไปข้อแตกต่างได้เลย โอเคชอบมันแล้วรู้ได้ไงว่านอนพร้อมกัน เพราะว่าเรากินในตอนกลางคืนทุกคืนค่ะ อ๋อหมายถึงว่าคุยโทรศัพท์กันเหมือนเด็กๆกันเนาะเหมือนสมัยเราม.1 ม.2ก็ว่าเตงระวังแล้วนะอย่างเงี้ยหรอ เอาแม่ยังไม่คุยแบบนั้นอยู่หรอ ไม่อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่มีแฟนของพี่เป็นตัวเป็นตน อ๋อ เท่าไหร่ไหม ค่ะ เนี่ยพอมันเขินปุ๊บมันก็ดูแบบมีอะไรเขาจะมาหมายอะไร ไม่ไปเรื่อยเพราะหนูสองคน เนี่ย ไปเรื่อย ไปเรื่อยเลยเห็นไหมเห็นไหมล่ะเขาเขินไหมอย่างนี้เรียกว่าเขาเขินไหมเขินนะก็เขินนะ ก็ไม่นะ ต่อนอนเวลาเดียวกันตื่นเวลาเดียวกัน ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างอีกเรื่องความสูงมั้งคะ
ก็เห็นชัดก็ถือว่าเห็นชัดถูกไหมทุกคน ไม่ก็พอเขาพูดถึงข้อเหมือนกันแล้วพี่ก็นึกว่าหลังๆเราก็แต่งตัวเหมือนกันบางทีเราหันหลังก็ดูใกล้ๆกัน แต่สิ่งที่จะทำให้แฟนคลับแยกเราออกก็คือส่วนสูง แต่เรายืน กับ ได้ไหม ใส่เท้าแล้วก็ใส่มือ อ๋อเหรอ เมื่อวานแยกไม่ออกใช่ไหมเห็นไหมเมื่อวานแยกไม่ออก ถ้ายืนข้างกันก็จะแยกออกอ๋อ อ๋อเหรอไม่แต่ที่จริงเมื่อวานจะไม่ได้คิดว่าแบบ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นหรอเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย เมื่อวานหนูไป เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นมีคนบอกให้เฉลยด้วย เมื่อวานคือจินนี่ที่จะถ่ายรูปใช่ คืออ่านเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นรีแคปสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง เมื่อวานจะไปถ่ายคอนเทนต์ค่ะ ของบริษัทที่จะลงจินเจเดย์ออฟอะค่ะ แล้วเขาพาไปเที่ยวโกคาร์ทโก โกคาร์ท โกคาร์ท go kart yes โกคาร์ท yeah yeah the racing car บึ้นอะ the racing car บึ้นแล้วไง แต่นี่ป๊าดอะ เมาก็เลยวิวเมียนนี่เลยแล้วให้ต่อ แล้วทีนี้เจก็แค่ถ่ายพี่เจนนี่กำลังยืนถ่ายชื่ออยู่ อุ้ยแต่เจบอกว่าพี่เจนนี่แต่งตัวเหมือนอาม่าเลยวันนี้ เอาไปดูดีๆดิ อันนั้นชมเหรอ อันนั้นถือเป็นคำชมไหมชมน่ารัก ไม่ ดู เพราะว่าหนูใส่หมวกแบบว่าหมวกคลุมผมอาบน้ำด้วย ฟิวอาจูม่าอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าแต่งตัวแต่ว่าพอใส่ที่เกาะหลัง ใช่ที่เกาะหลัง เขาจะมีที่เซฟข้างหลัง ใช่ แล้วเราอะแต่ว่าภาพจำหนูอะคือมักจะเห็นคนที่ขนของแล้วเขาจะใส่เซฟหลังอย่างแน่นอนว่า เข้าใจ ที่มันเป็นอย่างนี้ที่มันรัดๆอะที่คนจะใส่ลูกของอะ อืม แล้วเขาพี่จินนี่ใส่เมื่อวานอะแล้วที่ก็รู้ว่าโอ๊ยภาพมันใช่อ่ะที่บอกว่าแล้วที่ก็เลยโอ้พี่จินนี่ ภาพมันบรึ้มขึ้นมาเลย ใช่แล้วจินก็คนชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้ จ้ะ แล้วเราก็ถ่ายเขาลง Twitter อ่า X ขอโทษทีค่ะ generation มันเปลี่ยน X ลง X yes แล้วไม่ต่อ แล้วคนก็เดาว่าคนนี้คือใครอย่างนี้เหรอครับ แต่เจไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ งง ก็ตั้งใจเพราะว่าเหมือนกับว่า ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวก็หาว่าถ่ายไปไหนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลงสรุปตีกันในเมนต์ขนาด ทีมกันว่าสรุปคนนี้คือใคร และเฉลยวันนี้ คนในรูปคือ จินนี่ทำไมอ่ะแล้วทำไมเจน่าต้องลงรูปเจน่าก็ลงรูปจินนี่ เจ๋ง แล้วทำไมต้องลงรูปตัวเอง X เจนนี่ยังลงสีหน้าเลย เข้าใจไหมครับทุกคน อะไรนะ เมื่อวานยังไม่ลงเลย ก็เราไม่อยากสปอยเอาท์ฟิตเขา เมื่อวานจะแต่งตัวน่ารักมากเลย โทษนะคะ ให้คนอื่นโซนค่ะ เมื่อวานน้องเจแต่งตัวน่ารักมากเลยค่ะ เขาไม่ยอมเลยนะเขาต้องปกป้องซึ่งกันและกันใช่ไห ข ม อโทษ ล่ะ ที่เมื่อกี้หนูช้าไปนิดนึง ช้าไปนิดนึงใช่ไหมช้าไปนิดนึง มันคือการที่นี่แหละมันคือการที่เราอยู่ด้วยกันเรารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะพูดอะไร คือสมมติว่าเอาจริงหนูรู้นะว่าคำถามอะที่รู้คำตอบพี่จินนี่หมดแล้ว นี่ ไหนลองสิ อะไรคะหมายถึงอะไรอะ ลองตอบคำถามพี่ไง ลองตอบ อันนี้เหรอว่าพี่จินนี่ตอบว่าอะไร เพลงนี้ที่ลงตัวที่นี่จะตอบว่าอะไร จินนี่ก็จะตอบว่า การที่เรารู้จักกันมานานแล้วค่ะแล้วหนูก็รู้อะค่ะว่าเรามองตากันแล้วเราก็รู้ว่าเรารู้สึกยังไง ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ อ่ะอะไร ไม่คือหนูจะบอกว่าเคมีที่ลงตัวคือ การที่เรายอมรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของอีกฝ่ายได้หนูเชื่อว่าทุกคู่อะค่ะ มันไม่ได้มีใครที่แบบชอบอีกฝ่ายหนึ่ง100%ไม่ว่าจะเป็นแบบใครก็ตามในชีวิตเลยนะ เพื่อนเราก็ยังมีสิ่งที่เราชอบในตัวเพื่อน เราไม่ชอบในตัวเพื่อน คือทุกอย่างเลยค่ะแบบกับเพื่อนกับความรักโรแมนติกหรือว่าการทำงานหรืออะไรใดๆเราก็จะมีสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ไม่ชอบ แต่หนูรู้สึกว่าอะไรที่ทำให้เราคลิกแล้วรู้สึกว่าเคมีเรากับสิ่งนั้นอ่ะมันใช่ ก็คือการที่เรายอมรับได้ทั้งข้อดีและก็ข้อเสียถ้าเกิดการทำงานอ่ะเรารักในงานของเรา แต่ว่างานเราแน่นอนทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียมีดำกับขาวถ้าเกิดเรารับในข้อเสียนั้นได้ แล้วเราอยู่กับมันได้ แล้วเราอยู่อย่างมีความสุขนั่นแหละคืองานที่เคมีถูกกับเรา
หรือว่าคนคนนี้อ่ะเราชอบในสิ่งนี้ของเขาเขาน่ารักกับเรามากๆเลย แต่เราก็มีสิ่งที่เราอาจจะไม่ชอบเขาบ้าง แต่เราอยู่กับเขาได้เราปรับตัวเข้ากันได้หนูว่าอันเนี้ยแหละค่ะคือเคมีมันไม่สามารถตัดสินได้จากการดูกันครั้งแรกหรอกแต่มันต้องอยู่กันไปนานๆ นี่สุดท้ายแล้วนะครับคำถามนี้คำบอกรักเมื่อกี้หนูตอบไปแล้ว ฟังเจน่ายังไม่ได้ตอบเลยเหมือนเจนนี่เลย ใช่เหมือนที่นี่เลย ก็เราเลยเป็นเคมีที่ใช่ค่ะ ทีนี้ให้คนอื่นเขาพู โอ ด เคโอเค เหมือนเราเลยเราบอกเรื่องอะไรหยอกก็บอก ไม่ก็เราพูดให้ไงเธอน่ารัก แม่ น่ารักไหมล่ะ เอ๊ะ น่ารักน่ารักที่สุดเลยเห็นไหมล่ะนะครับเคมีที่ลงตัวของทั้งคู่ก็คือเรื่องราวเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะ